ด้วยไหมคะเป็นมังใช่ไหมใช่พอดีหนูจะเอาไปลง YouTube เดี๋ยวจะได้เขียนอธิบายได้หนูเพิ่งเริ่ม
ข้างในเป็นหมูใช่ไหม เจ้าเป็นหมูค่ะ อันนี้แม่ค้าขายยังไงเอ่ย 3 เม็ด 50 6 เม็ด 100จ้าฮัลโหลลาดเจียวฟรี อ๋อโอเคได้รู้ว่าทิ้งหรือเปล่าจะดูว่าตัดทิ้งหรือเปล่า ตำข้าวโพดอะไรหรือตำไทยไทยค่ะครบเท่าไหร่คะ60 บาทค่ะจะต้องรีบๆนะคิวยาวไหมหรือต่อได้เลยไม่รีบคน